ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายในคราวนี้อาตมาภาพจะนำความหมายของศีล5มาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์ประดับปัญญาบารมีสืบต่อไปคำว่าศีลนั้นก็แปลว่าปกติปกติในที่นี้ก็คือถ้าใครรักษาศีล5ได้ครบจะมีการดำเนินชีวิตอย่างเป็นปกติสุขไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจศีลแปลว่าเย็นถ้ารักษาศีล5ได้ครบหมดทุกข้อชีวิตของเราก็จะมีความเย็นครอบครัวก็จะมีความเย็นอยู่ด้วยกันด้วยความเย็นอกเย็นใจฉะนั้นใครก็ตามที่รักษาศีล5ได้ชีวิตก็จะมีความสุขความเจริญไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจการรักษาศีลก็คือการตั้งใจรักษาให้เป็นปกติของตนเองเป็นหลักที่ใช้ปฏิบัติของตนเองเมื่อทำได้ปฏิบัติได้ตัวเองก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นก็ไม่เดือดร้อนเป็นหลักของความประพฤติที่ทำให้จิตของเรามีความสะอาดทางกายทางวาจาศีลนั้นควบคุมทางกายและทางวาจาแต่ก็มีส่วนไปถึงใจถ้ารักษาได้ครบผู้ที่สามารถประพฤติปฏิบัติได้ชีวิตก็จะมีแต่ความสุขความเจริญศีลที่ทำเป็นปกติอยู่ในสังคมก็มีความเป็นปกติอยู่ในครอบครัวก็มีความเป็นปกติองค์ของศีล5เราก็รู้อยู่แล้วว่าเพิ่งละเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเว้นจากการเบียดเบียนสัตว์เว้นจากการลักขโมยช่อชนเว้นจากการประพฤติผิดในกามเว้นจากการพูดเท็จเว้นจากการเสพของมึนเมาศีลทั้ง5เนี่ยเป็นหลักประจำของสังคมมนุษย์แต่ไหนแต่ไรมาก่อนมีพระพุทธศาสนาซะด้วยซ้ำถ้าสังคมมนุษย์สังคมโลกอยากจะมีความสุขมีความสงบสุขก็ต้องรักษาศีล5ได้ให้เกิดเป็นความปกติทั้งในตนเองและสังคมเพื่อช่วยควบคุมอารมณ์การกระทำที่ผิดศีลผิดธรรมได้นั่นเองการรักษาศีลได้ก็นำไปสู่ความสงบใจและทำให้กายสะอาดวาจาสะอาดที่สุดแล้วจิตใจก็มีความสงบสุขการปฏิบัติทางศีลธรรมก็เพื่อความสุขทางกายทางวาจาฉะนั้นใครก็ตามที่รักษาศีล5ได้ครบชีวิตก็จะมีความสุขมีความเจริญไม่เดือดเนื้อร้อนใจชีวิตที่ไม่มีความสุขหรือว่ามีข่าวอยู่ในสังคมในปัจจุบันนี้ก็คือไม่รักษาศีล5นั่นเองเมื่อไม่รักษาศีล5ก็มีความเดือดร้อนมีการฆ่ากันมีการลักขโมยมีการผิดลูกผิดเมียผิดคนรักผิดบุตรธิดาของคนอื่นสังคมมีแต่การพูดเท็จสังคมมีแต่การดื่มเครื่องดองของเมาชีวิตจึงไม่เป็นปกติสุขที่จนอยู่แล้วก็จนหนักขึ้นไปอีกแต่ถ้าเรารักษาศีล5ได้ถึงไม่รวยแต่ก็มีความสุขได้อาตมาภาพขอฝากให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รักษาศีล5เพื่อชีวิตของเราและครอบครัวของเราจะได้มีความเป็นปกติสุขนั่นเองอาตมาภาพขออนุโมทนาให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจะมีความสุขมีความเจริญในทุกนาการเถิดเจริญพร